ปิดการใช้งานปิดการใช้งานแบบนี้ฮะก็ทำให้เวลาเราใช้งานสะดวกและง่ายมากขึ้นก่อนอื่นเลยก็ไปดูว่าอุปกรณ์ที่ผมนำมาประกอบเป็นปั๊มตัวนี้มีอุปกรณ์อะไรบ้างและวิธีประกอบอย่างไรไปดูกันครับอุปกรณ์ที่ผมนำมาทำเป็นปั๊มน้ำแบบพกพาแบบแช่ก็จะมี3ชิ้นหลักๆตัวปั๊ม DC 12 โวลต์สายยาง PVC แล้วก็หัวพ่นน้ำแรงดันสูงปั๊มแบรนด์ C4 ครับ 3700GP ตัวนี้ใช้แรงดัน 12 โวลต์ 16 แอมป์ซึ่งเราสามารถนำไปใช้กับโซลาร์เซลล์หรือแบตเตอรี่รถยนต์แบตเตอรี่จักรยานยนต์ทั่วไปได้ครับท่อน้ำออกจะมีขนาด 1 นิ้วซึ่งเราสามารถนำสายยางที่มีขนาด 1 นิ้วหรือ 1 นิ้วครึ่งมาทำการเชื่อมต่อกับตัวท่อเอาท์พุตของปั๊มตัวนี้ได้ส่วนด้านหน้าตัวนี้จะเป็นทางน้ำเข้าซึ่งก็จะมีตะแกรงกรองตะกอนอยู่ครับขั้วบวกขั้วลบดูจากสติกเกอร์ที่เขียนไว้ตรงนี้ซึ่งสายสีน้ำตาลจะมีสติกเกอร์ติดไว้เป็นสัญลักษณ์บวกตัวนี้ก็จะเป็นขั้วบวกส่วนสีดำจะเป็นขั้วลบท่ออ่อน PVC ขนาด 3/4 ซึ่งก็เป็นขนาด 6 หุนยาว 10 เมตรข้อต่อแปลงเกี่ยวนอก 1 นิ้วมาเป็นข้อต่อสายยาง 1 นิ้วหลังจากนั้นก็ทำการเชื่อมต่อเข้าแบบนี้ครับการทำให้ข้อต่อยึดติดกับท่อน้ำออกของปั๊มก็ใช้เทปพันสายไฟในการรัดให้อยู่ก็ได้เช่นกันซึ่งผมเคยทดลองแล้วก็สามารถยึดติดได้ดีครับไม่หลุดง่ายและก็ใช้งานได้ค่อนข้างยาวนานครับซึ่งด้านหลังของหัวฉีดน้ำแรงดันสูงตัวนี้เขาจะเป็นข้อต่อตัวผู้เป็นข้อต่อสวมสลักล็อกตัวนี้ครับถ้าทำแบบนี้แล้วเวลาพกพาหรือเคลื่อนย้ายก็คงจะลำบากเนื่องจากตัวสายยางเขาติดกับตัวปั๊มน้ำครับซึ่งผมจะใช้ข้อต่อ PVC แบบนี้ครับซึ่งเขาสามารถถอดออกและติดตั้งเข้าได้ง่ายซึ่งผมจะนำมาติดตั้งใช้ระหว่างสายยาง PVC และตัวปั๊ม DC ตัวนี้ครับติดตั้งทุ่นลอยและติดตั้งกล่องกันน้ำตัวนี้เขาสามารถกันน้ำได้แต่ไม่สามารถแช่ลงในน้ำได้ครับก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดินสายไฟเข้ามาซึ่งตัวกล่องเนี่ยผมก็ขานติดด้านหลังของตัวปั๊มน้ำเลยตอนนี้ตัวปั๊มพร้อมใช้งานเพียงแค่จ่ายไฟ DC 12 โวลต์ให้กับปั๊มเขาก็สามารถทำงานได้เลยครับนี่ผมจะจ่ายไฟ DC ให้กับปั๊มตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ 12 โวลต์ครับเพียงแค่นี้
ปั๊มก็สามารถใช้งานได้แล้วสวิตช์ปิดเปิดเราสามารถใช้เป็นสวิตช์ DC หรือตัวเบรกเกอร์ขนาด30 แอมป์ตัวนี้ก็ได้เช่นกันในคลิปก่อนหน้านี้ผมใช้ตัวเบรกเกอร์ตัวนี้ครับซึ่งก็ทำงานได้ดีใช้งานได้ดีกับปั๊มน้ำแบบพกพาแต่ในคลิปนี้ผมจะใช้ตัวโมดูลสวิตช์ไร้สายซึ่งจะมีรีโมทเพื่อกดสั่งงานในระยะไกลก็จะทำให้เวลาเปิดปิดเวลาใช้งานก็ง่ายและสะดวกมากขึ้นต่อเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับตัวโมดูลรีโมทหรือโมดูลสวิตช์รีโมทจากนั้นก็สามารถนำแบตเตอรี่มาทำการติดตั้งและจ่ายไฟให้กับตัวโมดูลหลังจากติดตั้งแบตเตอรี่เสร็จเรียบร้อยเราก็สามารถสั่งผ่านรีโมทเพื่อให้ตัววงจรจ่ายไฟให้กับปั๊มน้ำตอนนี้ก็ได้ทำการประกอบเสร็จเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นตัวปั๊มและแบตเตอรี่และทำการติดตั้งอุปกรณ์ทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยต่อไปก็ไปดูว่าตัวปั๊มจะทำงานหรือใช้งานได้ดีหรือไม่ไปดูกันครับก็เวลาใช้งานเราก็สามารถเคลื่อนที่และปั๊มก็เคลื่อนที่ไปกับเราได้เช่นกันแบบนี้นี่ฮะเปิดน้ำโอ้ค่อนข้างแรงนะครับระยะสายยางยาว10 เมตรใช้ขนาดสายยาง 3/4 หรือขนาด6 หุ่นครับเดี๋ยวผมจะลองสั่งปิดผ่านรีโมทอีกครั้งปิดการใช้งานเปิดการใช้งานระยะ10 เมตรจากปั๊มมาที่ผมนะฮะรีโมทก็สามารถกดสั่งงานเปิดปิดได้ไม่มีปัญหาครับหัวฉีดน้ำแรงดันสูงตัวนี้สามารถปรับน้ำพุ่งตรงหรือปรับให้น้ำกระจายเป็นม่านหมอกได้น่าจะพุ่งตรงได้ประมาณสัก 7-8 เมตรครับแล้วก็ปรับให้เป็นม่านหมอกก็จะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับปรับให้น้ำเป็นฝอยหรือเป็นม่านหมอกตัวปั๊มเองเนี่ยมีแรงดันที่น้อยเกินไปเลยไม่สามารถทำให้เป็นม่านหมอกแบบละเอียดได้นะครับซึ่งถ้าปั๊มเนี่ยมีแรงดันสูงมากกว่านี้ก็น่าจะทำให้การกระจายเป็นม่านหมอกเนี่ยได้ดีมากขึ้นตัวนี้จะเป็นปั๊มน้ำตัวแรกที่ผม DIY หรือประกอบขึ้นมาเป็นปั๊มน้ำที่ใช้แรงดัน12 โวลต์ก็ได้24 โวลต์ก็ได้ตัวนี้ก็ใช้งานได้ดีครับแต่เวลาเคลื่อนย้ายขณะใช้งานเนี่ยเราต้องหยุดการทำงานของตัวปั๊มก่อนถึงจะสามารถเคลื่อนย้ายจากจุดนี้ไปอีกจุดหนึ่งได้นะครับ
แต่ปั๊มตัวนี้ผมทำมาเพื่อแก้ปัญหานั้นครับนั่นก็คือเราสามารถเคลื่อนที่ปั๊มไปขณะใช้งานได้เดี๋ยวมาลองทำการทดลองถอดสายยางออกจากหัวฉีดน้ำแรงดันดูนะครับว่าเขาจะไหลแรงหรือไม่ความยาวของสายยางนะครับยาว10 เมตรผมถอดออกแล้วก็กดเปิดปริมาณน้ำนะครับที่ไหลออกมาเมื่อไม่ต่อเข้ากับหัวพ่นน้ำหรือหัวฉีดน้ำแรงดันสูงประมาณนี้ครับระหว่างติดตั้งหัวฉีดน้ำกับไม่ติดตั้งนะครับถ้าใครดูแล้วสนใจอุปกรณ์ที่ผมนำมาประกอบเป็นปั๊มน้ำตัวนี้ผมก็ได้ทำการแปะลิงก์อุปกรณ์ไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมตามลิงก์ที่แปะไว้ใต้คลิปวิดีโอได้ครับสำหรับคลิป DIY ปั๊มน้ำแช่เปิดปิดไต้สายก็มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกับผมใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ